มาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมไทยมาร่วมใจสร้างชุมชนให้เข้มแข็งอย่ารอรีสามัคคีร่วมแรงให้แข็งแกร่งทุกสิ่งอย่างจริงจังขอเรียนเชิญชาวบ้านในชากหมู่ 5 ตำบลบึงอำเภอศรีราชาร่วมเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชนในชากหมู่ 5 ตำบลบึงอำเภอศรีราชาในวันอังคารที่ 23 กรกฎาคมนี้ตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มณลานหน้าบ้านกำนันโดดชุมชนอุทิศตนเพื่อส่วนร่วมดังมาโปรดเลือกทีมที่ 2 ทีมอาสาพัฒนาชุมชนในชาตินำโดยดร.ธนกฤษแป้นปั้นและทนายเสกสรรทนายสวรรค์เป็นคณะกรรมการชุมชนในชาติเพื่อให้ชุมชนในชาติได้รับการดูแลจากเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์และทำงานควบคู่กับผู้ใหญ่บ้านและกำนันให้ชาวชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจึงขอเชิญพี่น้องชาวชุมชนในชาติออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทีมที่ 2เป็นคณะกรรมการชุมชนในชาติหมู่ 5 ตำบลบึงเพื่อเข้ามาพัฒนาชุมชนของเราพวกเรากรรมการชุมชนอย่าลืมนะครับวันอังคารที่ 23 กรกฎาคมนี้โปรดเลือกทีมที่ 2โปรดเลือกทีมที่ 2โปรดเลือกทีมที่ 2ทีมที่ 2ทีมที่ 2ร่วมผลักดันเพื่อกลุ่มชุมชนเรา